มาค่ะทุกคน คุณยายศรีจะพามาดูแมว แมวดื้อนะคะ ดื้อมากเลย นี่คือต้นกล้วย อยู่หลังบ้านเรานะคะ นี่คือแมวนะคะ แมวดื้อ ว่าไงกาฟิลหนูจะลงไปนี่ ค่อยๆไต่ลงมา เก่งจังเลยลูก